วัสดีค่ะวันนี้จะมาทำส้มตำกุ้งหมึกกันนะคะอยู่ที่อเมริกาเครื่องปรุงก็มีแค่นี้ราคาที่พอหาได้ส้มตำของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ติดตามคลิปวิดีโอการทำอาหารง่ายๆต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ